นี่สัญญาณวงกลมนี่แปลว่าแปลว่าแขกมาแล้วแปลว่าแขกมาแล้วเดี๋ยวคุณตื่นเต้นให้ผมอีกทีได้ปะได้พวกเราทุกคนตื่นเต้นอีกทีนะใช่เดี๋ยวให้มันต่อมันคีบโลหน่อยโอเคแต่ถ้างั้นที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ใช้เลยใช้หมดเลยผมชอบโอ้โหคนนี้มีเพื่อนไปเที่ยวเยอะเลยวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์มาด้วยครับโอ้โหใครเหรอคะมีขออีกเทคได้ปะแล้ววันนี้ผมมีแขกเซอร์ไพรส์มาให้คุณครับค่ะใช่แล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดีมครับผม